can click subscribe, share, and ring the bell to make new clip notifications. ก่อนชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ This content is general audience and all ages admitted. รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะกับทุกเพศทุกวัยP-SAGA Home D.I.Y P-SAGA ช่างอยู่บ้านตอนร้อยแหวนลูกปัดให้เด็กวันนี้ผมจะมาร้อยลูกปัดครับทำให้เด็กกันอุปกรณ์มีไม่มากครับเอ็นกรรไกรลูกปัดเริ่มจากนำเส้นเอ็นครับตัดตามที่ต้องการเลยครับไม่ต้องยาวมากครับพอสมควรครับธรรมดาแล้วครับสำหรับเด็กวัดเขาน่าจะใส่นิ้วกลางนิ้วชี้นะแล้วก็วัดของนิ้วก้อยของผู้ใหญ่นะวัดได้ประมาณก็นับข้อนะครับประมาณ15 ถึง 16ครับ3 4 5ได้15ได้16พอดีก็นำมาร้อยกับตรงที่เริ่มต้นของสายแหวนครับลดเลยไปเลยให้จนมาถึงหัวอีกด้านหนึ่งนะ
ก็ร้อยเก็บไปเรื่อยๆครับจนกว่าที่ไม่สามารถร้อยได้มันจะแข็งตัวครับค่อยๆดึงแล้วเสร็จแล้วครับก็ผูกเอ็นนะครับแบบเงื่อนตายแบบซ่อนไว้ในช่องของลูกปัดนะครับเพื่อจะเป็นการเก็บงานเสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรตัดไม่ต้องใช้กาวหรือว่าเทียนเหลวนะครับเสร็จแล้วก็นำไปให้เด็กใส่นะครับเหมาะการเป็นของขวัญหรือของฝากได้ครับ D.I.Y จากของเราเองลองทำกันดูกันนะครับ You can click subscribe, share, and ring the bell to make new clip notifications. และจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามรายการต่อไปครับและก็ติดตามทุกช่องทางของP-SAGAด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ